ขอต้อนรับสู่ Prime Fertility Clinic คลินิกรักษาผู้มีบุตรยากมาตรฐานสากลที่ผ่านมาเราได้ช่วยเหลือคนไข้ให้ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมากนับตั้งแต่ปี 2018 ที่ได้เริ่มก่อตั้ง Prime Fertility Clinic ขึ้นมาจนได้รับรองมาตรฐาน JCI ในปลายปี 2019 แม้จะเกิดปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ขึ้นเราก็ไม่คิดท้อถอยแม้แต่ก้าวเดียวทั้งนี้ก็เพื่อมุ่งมั่นที่จะดูแลรักษาผู้ที่มีบุตรยากอย่างเต็มกำลังซึ่งในปี 2020 เราก็ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลอย่าง ISO อีกทั้งเมื่อต้นปี 2023 เราก็ได้ผ่านการต่ออายุการรับรองมาตรฐาน JCI เป็นครั้งที่ 2 อีกด้วยมีบุคลากรที่มากความสามารถเพิ่มขึ้นอีกทั้งยังพัฒนาระบบแอปพลิเคชันที่สามารถอำนวยความสะดวกอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบันก็มีทั้งยากทั้งง่ายเนาะแต่การรักษามีลูกยากเคสที่เริ่มต้นเราคิดว่าอาจจะไม่ยากแต่เขาไม่ได้ลูกไม่สำเร็จมันก็คือเคสยากมันมีทั้งคนไข้ที่ในแง่ของไข่เสื่อมเชื้อไม่ดีเขาก็โอกาสได้ตัวอ่อนน้อยมากอันนี้ก็ยากในรูปแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือมดลูกก็ไม่ดีโครงมดลูกก็บางเตียงมดลูกไม่สามารถใส่ตัวอ่อนได้อันนี้ก็ยากมากอีกแบบหนึ่งยิ่งถ้าเกิดคนไข้ที่มีทั้งสองอย่างรวมกันนะอันนี้ก็จะยากมากๆเลยผมเองหรือที่เราเนี่ยเบื้องต้นเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดแหละให้ได้สิ่งที่คนไข้เขาอยากจะได้ให้สำเร็จให้ได้ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเคสของเราเนี่ยก็เป็นเคสยากนะเราทรีตเหมือนคนเคสยากให้มีโอกาสมากที่สุดนะไม่ว่าจะตั้งแต่เริ่มการสตาร์ทการรักษานะการเตรียมตัวของคนไข้นี่มันมีความสำคัญเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มทำมาเนี่ยมันก็จะมาสู่ผลในวันสุดท้ายนั้นเราเตรียมตัวดีคนไข้ก็ตั้งใจดีทำตามที่หมอบอกกลับกลายเป็นได้ง่ายๆนะราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เป็นวิธีของการรักษามีลูกยากเลยเช่นก็อายุมาก็มากแหละนะหรือรักษามาก็หลายที่คนไข้เนี่ยก็มากับความคาดหวังสูงถ้าคนไข้เปิดใจให้เราเนี่ยนะรับฟังแล้วก็อย่าใจร้อนนะทำตามที่หมอปรับให้เนี่ยที่คลินิกเราแนะนำไปคนไข้จะมีแนวโน้มดีขึ้นแม้ว่าคนไข้คนนี้อาจจะทั้งรอบแรกไม่ได้แต่เขาก็สู้ไปกับเราสุดท้ายก็จะมีเรื่องของได้ตัวอ่อนที่ดีได้หลายตัวเลยสุดท้ายแล้วก็ได้ใส่ตัวอ่อนเนี่ยถ้าเกิดดีใส่ทีเดียวเราก็ท้องมาคนที่2คลอดแล้วก็ยังมาใส่ได้ลูกไปอีกอย่างเงี้ยมันก็จะประทับใจแล้วก็คือคนไข้ก็ทุกอย่างก็แฮปปี้เอนดิ้งคือถ้ามองย้อนกลับไปสิ่งที่เขามาวันแรกเลยหรือว่าสิ่งที่เขาผ่านมาในการรักษาต่างๆแล้วมันล้มเหลวมาเยอะแยะเนี่ยจากหลายๆที่หลายปีที่ผ่านมาแล้วก็มาจบที่เราจนได้เนี่ยนั่นก็แบบเป็นความภูมิใจมากๆของเราที่เป็นส่วนหนึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่าโอ้มันปาฏิหาริย์บ้างละเป็นฝรั่งก็บอกแบบเราสร้างมิราเคิลอะไรให้เขาบ้างแหละอันนี้มันก็ชุ่มชื่นหัวใจนั่นแหละครับความสำเร็จที่หมอพูดถึงจะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดทีมงานที่มีคุณภาพของเราใช่ค่ะคลินิกของเรามีการผลักดันและพัฒนาศักยภาพของทีมงานอยู่ตลอดโดยเรามีทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์ผ่านการรับรองความรู้ความสามารถโดยสมาคมด้านการเจริญพันธุ์มนุษย์และคัพพวิทยาแห่งยุโรปหรือ ESHRE รวมถึงมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายในห้องปฏิบัติการที่ได้คุณภาพผ่านการรับรองมาตรฐานระดับสากลก็จริงๆแล้วนะคะทุกเคสที่ไว้วางใจให้เราดูแลค่ะไม่ว่าจะตัวอ่อนเยอะตัวอ่อนน้อยอายุเยอะอายุน้อยนะคะเราก็ให้ความสำคัญเท่ากันทุกเคสค่ะก็โดยทางห้องแลบเรานะคะก็จะมีการควบคุมทั้งความชื้นอุณหภูมิแล้วก็มีระบบฟิลเตอร์ที่ช่วยกรองฝุ่นกรองอากาศจากภายนอกไม่ให้เข้าสู่ภายในนะคะแล้วก็ภายในเราก็จะมีการกรองอากาศแล้วก็ฟอกอากาศอีกทีนึงค่ะแล้วก็พวกอุปกรณ์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตู้เลี้ยงตัวอ่อนหรือว่าตู้วอร์มน้ำยาแล้วก็สเตจการทำงานเนี่ยเราจะมีการควบคุมอุณหภูมิความชื้นตลอดเวลาค่ะแล้วก็ทุกเช้าก่อนที่เราจะเริ่มงานเราต้องเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนเริ่มงานทุกครั้งค่ะรวมถึงในห้องนี้นะคะเราก็จะมีระบบสำรองไฟเผื่อสมมติว่าเวลาไฟตกไฟดับเราก็จะสามารถทำงานได้ตลอดเวลาตู้เลี้ยงตัวเราก็จะทำงานตลอดเวลาปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนกรณีที่เกิดความผิดปกติของตู้เลี้ยงตัวอ่อนก็จะแจ้งเตือนไปยังคนทำงานให้เราสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ
ดังนั้นคนไข้นะคะมั่นใจได้เลยค่ะกับการดูแลตัวอ่อนของพราง Fertility Clinic ค่ะ ต้องบอกว่าลุ้นไปกับทุกคู่เลยค่ะ เพราะว่าทีมนักวิทยาศาสตร์เราเองเนี่ยก็อยู่กับน้องๆมาตั้งแต่วันที่น้องๆเป็นเดย์ศูนย์เป็นไข่กลมๆเป็นสเปิร์มตัวดุกดิกไปมาจนวันที่คุณแม่มาตรวจผลเบต้าหรือผลท้องเนี่ยค่ะพอผลขึ้นเนี่ยเราก็ดีใจมากเพราะว่าน้องที่เราดูแลมา1 อาทิตย์อยู่กับเขามา1 อาทิตย์เนี่ยเขาก็เลยจะได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวเขามันถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของเรานะคะที่ได้เห็นคนไข้เนี่ยมีความสุขกับตรงนี้เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเติมเต็มครอบครัวของเขาต้อนรับการมาของเจ้าตัวน้อยเนี่ยนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจกับน้องๆมากที่จะได้ไปอยู่กับครอบครัวที่พร้อมแล้วก็รอคอยการมาของเขาอย่างใจจดใจจ่อก็ดีใจกับทุกๆโมเมนต์ของคนไข้จริงๆค่ะและใช่ค่ะคลินิกของเราให้การบริการโดยพยาบาลมืออาชีพอีกทั้งยังมีประสบการณ์ผ่านการอบรมตามระดับมาตรฐานวิชาชีพมั่นใจได้ในทุกขั้นตอนเราใส่ใจทุกรายละเอียดพร้อมเข้าใจและดูแลคนไข้เป็นอย่างดีก็อาจจะเป็นสายที่ดีใจเลยนะคะเคสเนี้ยก็คือเป็นโทรศัพท์ที่ดังขึ้นตอนตี3:17 นาทีแล้วก็คนไข้โทรมาสอบถามในส่วนของแพ็กเกจอิกซี่นะคะแล้วก็ด้วยตัวคนไข้เองก็คงไม่ได้ศึกษาหรือว่าดูรายละเอียดมาให้แบบก่อนหน้านี้แล้วก็คืออธิบายกันยาวในส่วนของรายละเอียดแพ็กเกจด้วยนะคะแล้วก็ขั้นตอนของการรักษาด้วยค่ะก็คุยกันไปสักพักเลยค่ะแล้วก็เคสเนี้ยสุดท้ายก็กลับมารักษาที่พรามเป็นคนไข้ที่พรามดีใจนะคะที่ได้ช่วยคนไข้แล้วก็สุดท้ายคนไข้ก็กลับมาเป็นคนไข้ของที่พรามค่ะก็ของเราอะค่ะก็จะแจ้งคนไข้เลยว่ามันเป็นหัตถการเล็กค่ะมันก็จะไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บมากค่ะตื่นมาอาจจะมีแบบรู้สึกหน่วงท้องเหมือนเป็นประจำเดือนนะคะแล้วก็เวลาเราทำหัตถการอะไรกับคนไข้อะค่ะเราจะแจ้งทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นกำลังจะยกขาขึ้นนะเดี๋ยวจะหลับแล้วนะเดี๋ยวทำหัตถการประมาณ30 นาทีชั่วโมงนึงเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็จะมาอยู่ห้องพักฟื้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพยาบาลที่เขาอยู่ตลอดเวลาค่ะอยู่ใกล้ชิดอยู่แล้วก็จะลดความวิตกกังวลของคนไข้ไปอะค่ะการที่เราได้คุยกับคนไข้อะค่ะมันจะทำให้คนไข้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบได้อยู่ใกล้ชิดพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไข้เขาก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นมีค่ะเป็นเรื่องฉีดยานะคะเป็นเรื่องการฉีดยากระตุ้นไข่คนไข้รับยากระตุ้นไข่แต่ละวันคุณหมอจะให้ฉีดยาวันนี้ถึงวันนี้ซึ่งครั้งแรกที่คนไข้ฉีดคนไข้จะลักษณะกลัวเข็มมากไม่เคยฉีดเลยแต่เคยดูวิดีโอมาก่อนแต่พอไปถึงบ้านอย่างเงี้ยไม่มั่นใจโทรมาหาเราขอวิดีโอคอลคุยกับพยาบาลได้ไหมอยากดูวิธีการสอนฉีดยาให้ดูกับคนไข้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะพอคนไข้เขาเห็นเราอยู่ตรงนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนสบายใจว่าเราได้ดูกับเขาเพราะว่าเขาจะประมาณว่ากังวลเนาะตั้งแต่ผสมยาฉีดยาจนขั้นตอนสุดท้ายเราอยู่กับเขาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงสุดท้ายประมาณ 4-5 วันติดต่อกันเลยนะคะทุกวันถึงเวลาฉีดยาเขาจะโทรมาหาเราทุกวันจนถึงขั้นตอนการฉีดยาเข็มสุดท้ายเพื่อจะเก็บไข่คนไข้ก็สามารถฉีดยาตรงตามเวลาแล้วก็สามารถมาเก็บไข่ได้ตามแผนการรักษาของคุณหมอการนี้ก็รู้สึกดีใจกับคนไข้ที่แบบว่าเรามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคนไข้ตรงนี้ค่ะแล้วก็สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือคนไข้เขาก็ปลื้มใจเขาก็แบบรู้สึกขอบคุณเราที่เราเป็นห่วงหรือว่าเทคแคร์เขาตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มกระตุ้นจนเก็บไข่ค่ะเข้ามาที่นี่รู้สึกว่ามันง่ายมันไม่ต้องแบบกังวลไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะคือเราเป็นคนที่ถามเยอะว่าเราพลาดมาเยอะไงคุณหมอแบบพร้อมที่จะตอบทุกคำเคลียร์หมดกับคำถามที่เราถามเขาดูแลแบบน่ารักค่ะค่อนข้างเทคแอคชั่นไวแล้วก็ประทับใจบริการทุกขั้นตอนเลยค่ะหมอก็ให้คำปรึกษาดีมากแล้วก็เป็นกันเองคือแฮปปี้มากมาที่พามแล้วก็ขอแนะนำพามคลินิกนี่คือดูแลคนไข้ดีมากแล้วให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์ดีมากบอกเลยนะคะทุกคนเลยเนื่องในโอกาสการเข้าสู่ปีที่ 6 ของพราง Fertility Clinic
เราจะมุ่งมั่นพัฒนามอบการรักษาและการบริการให้สมกับการไว้วางใจในทุกๆด้านพร้อมเติมเต็มความฝันคอยอยู่เคียงข้างและเป็นผู้ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้เข้ารับบริการทุกท่านสุดท้ายนี้เราก็จะยังคงรักษามาตรฐานของคลินิกเพราะเราไม่เพียงแต่รักษาภาวะมีบุตรยากแต่เราเข้าใจความหมายของคำว่าครอบครัว